พายุลูกเห็บตกแล้วนะครับมาพร้อมกับฝนฟ้าคะนองนะครับ9 เมษายนนะครับปี2566นะครับฟ้าร้องนะครับลมแรงนะครับวันที่9 มีฟ้านะครับฝนฟ้าคะนองนะครับลมกระโชกแรงนะครับลูกเห็บแรงนะครับเม็ดเล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับมีเห็ดก็มาด้วย